ฮัลโหลสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรามีของมาแนะนำของเล่นตัวใหม่ของดัก TT Premium X1 RGB ค่ะดูตัวกล่องมันจะบอกว่าเรามีถุงมาด้วยแหละตอนได้มาเราได้เป็นถุงอะท่านดูมาเป็นถุงแบบน่ารักมากสะพายก็ไม่ใช่บ้าเหรอไม่เอาปกติแล้วใช้ของไม่มีราคาอย่างนี้นี่สายมันเขาบอกว่าหนามากจริงๆแล้วแอบตัวนี้มาก่อนผมว่าสามารถดึงได้ค่ะนี่ชิงสายเป็นสายถักบินเสียงแล้วก็ขาตั้งเขาว่าขาตั้งปรับได้ดึงได้2 อันนะเป็นแบบนี้แล้วก็ดึงอีกแบบนึงได้เป็นไงวะดึงแบบนี้เป็นแบบระดับเล็กกับระดับกลางอันนี้เป็นแบบนิดเดียวถ้าดึงอีกอันนึงเป็นแบบใหญ่อย่างนี้เริ่มดูดิว่าของเขาให้อะไรมาบ้างโอ๊ยเป็นคนที่ปิดไม่ค่อยจะเป็นเท่าไหร่นี่ขนาดดำแผ่นทุกคนไปนะจ๊ะตัวนี้คืออุปกรณ์แงะแป้นก็อันนี้เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้อะแต่รู้แค่ว่าไว้ใส่แป้นที่เวลาหนูเล่นแล้วมันพังเป็นสีแดงนะจ๊ะดูเห็นไหมเนี่ยไม่เห็นอะอันนี้มันเป็นตัว F นะมันจะมีคีย์หลักๆนะพวกตัวที่แบบไว้เล่นเกมมันจะเป็นตัวอะไรนะ A W D S อะไรเงี้ยใช่ที่หนีบจ้าทำไงไม่รู้อ่ะเห็นแต่แบบเขาใช้กันงี้มั้งเนี่ยไปไหนเขาเนี่ยเฮ้ยนี่ตัวนี้เขาบอกว่าอะไรนะเป็นอะไรดูเนี่ยมันของพวกเราอ๋อมันเป็นโชว์เรียนเอ็กซ์ RGB ดูRGB ดูใช่ไหมก็ใส่สีแดงไปนี่เราเนี่ยดึงมาหาดีกว่านี่ใส่แล้วมันน่าสวยกว่าเลยถ้าเราแบบเนี่ยเราเล่นเกมเคาน์เตอร์อะพวกนี้เป็นทางเดินนะตัวเดินอย่างเงี้ยให้หมดใส่เกมปืนถ้าเราทำของพังก็ถามว่ากลัวพังไหมเมื่อกี้ตัวอะไรไปดูดีเหรอA B โอเคฝั่งซ้ายฝั่งขวาฝั่งซ้ายตัวอะไรวะเอ็กซ์นี่หว่าฝั่งซ้ายเดินอุ้ยใส่แดงก็สวยต้องนี่นะน่าใส่ดีกว่าใส่ด้านน่าเก็บมากนี่ใส่ด้านมีความเบี้ยวใส่ด้านเว้ยอ้าวมันเป็นของแล้วลองอะไรเนี่ยของแทงกันไหมอ้าวหายจ้านี่อะไรจะเข้าช้าพอดีพวกเราดูดีด้วยโอ้แดดว่ะไปไหมใส่เรียบร้อยดูจ้าที่มีตัวอื่นนะเดี๋ยวว่าใส่เข้าตัวแบบเราชอบเข้าตัวแบบเราเสร็จจ้าเดี๋ยวให้ดูสายกันมี3 หัวนะจะเป็นหัวTTเป็นหัวแบบแป้นเขาจะมีรูปอยู่นะอันนี้หัว USB พอร์ตอะเขียนพอร์ตอะไรสักอย่างแล้วก็นี่ใช้เข็มนี้นะคะมี3 สายนะคะใส่ดีมากแป๊บนึงเดี๋ยวเราจะเสียบให้ดูแป้นเสร็จแล้วดูความสีจ้าแสงเวฟจ้าตัวนี้เป็นขานะมันจะเป็นแม่เหล็กเดี๋ยวเราลองปิดไฟกันพี่จอตรงนี้จ้าดึงอันนี้เราปรับเป็นเวฟนะแต่ถ้าสมมุติเราเล่นเกมจริงๆมันมีโหมดเกมนะแต่ว่าดาวชอบแบบตามเสียงอะเป็นซาวอะเป็นใช้ซาวคอนโทรลมากกว่าซาวคอนโทรลนี่ตัวเป็นแสงไหมมีความแล้วแบบเราทำไมเราต้องได้คืนแบบนี้ด้วยเราต้องใช้ปืนพกนี่จะเป็นอย่างนี้ตามเสียงจะเป็นตามยิงแต่เราไม่มีระเบิดให้ดูนะวันนี้เราจะสามารถมีนี่ด้วยมีเสียบหูฟังมีสายเสียบหูฟังกับสายต่อ USB นะจ๊ะมีสำหรับไว้ชาร์จโทรศัพท์เรายังจะมีแอปพลิเคชันในการเปลี่ยนสีของแป้นคอนโทรลแป้นได้เป็นแอปพลิเคชัน X1 RGB นะคือเข้าไปมันจะเชื่อมต่อกับ CPU นี่เราสามารถเปลี่ยนชุดเป็นนี้ได้ปิดไฟแป๊บตามนี้เลยแล้วก็เปลี่ยนโหมดได้อันนี้จะเป็นโหมดเวฟ
อันนี้จะเป็นแบบต้องใช้กดนะ สีแดงได้นะก็มีโหมดซาวด์โหมดซาวด์ก็ตามเดิม เราใช้เป็นซาวด์แล้วนะ เราก็เข้ามาเปิด เราสามารถเช็คดูที่ตรงนี้ได้สั่งได้ ก็วางไว้ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการที่ดูเรารีวิวมาแต่แรกนะ